สวัสดีครับผู้ฟังธรรมะทุกท่านเคยไหมที่บางช่วงของชีวิตเรารู้สึกเหนื่อยกับทุกอย่างเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับความคาดหวังของคนอื่นและเหนื่อยแม้กระทั่งกับความคิดของตัวเองหลายคนใช้ชีวิตเหมือนกำลังแบกอะไรบางอย่างไว้เต็มหัวใจแบกความกังวลแบกความผิดหวังแบกความกลัวว่าอนาคตจะไม่ดีพอจนลืมไปว่าแท้จริงแล้วชีวิตของคนเราไม่จำเป็นต้องหนักขนาดนั้นเลยพระพุทธเจ้าทรงสอนความจริงอย่างหนึ่งที่ลึกซึ้งมากว่าความทุกข์จำนวนมากในชีวิตไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกแต่เกิดจากใจของเราที่ไปยึดไปแบกและไปคิดมากกับสิ่งต่างๆเกินความจำเป็นยิ่งเราพยายามควบคุมทุกอย่างยิ่งพยายามทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบใจของเราก็ยิ่งเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้นแต่เมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มเข้าใจธรรมะเริ่มรู้จักวางเริ่มรู้จักปล่อยและเริ่มหันกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริงชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆความเครียดที่เคยหนักจะค่อยๆเบาลงความกังวลที่เคยรบกวนใจจะค่อยๆจางหายและในที่สุดเราจะค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การพยายามทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแต่อยู่ที่การทำให้ใจของเราสงบต่างหากในคลิปนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ14หลักธรรมะที่จะช่วยให้คุณไม่ต้องทนทุกข์มากเกินไปไม่ต้องเครียดกับชีวิตเกินความจำเป็นและเริ่มหันกลับมารักตัวเองอย่างลึกซึ้งเมื่อใจของคุณเริ่มสงบสิ่งดีๆในชีวิตก็จะค่อยๆเข้ามาเองเหมือนธรรมชาติที่ไหลไปตามเหตุปัจจัยและชีวิตของคุณจะค่อยๆเต็มไปด้วยความร่มเย็นจากภายในอย่างแท้จริงวางความทุกข์ที่ไม่จำเป็นลงจากใจแล้วชีวิตจะเบาขึ้นเองในชีวิตของคนเรานั้นหลายครั้งความทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกแต่เกิดจากความคิดของเราเองพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องหนึ่งที่ลึกซึ้งมากคือความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นเราไปยึดกับคำพูดของคนยึดกับความคาดหวังยึดกับความสำเร็จยึดกับภาพลักษณ์ของตัวเองและยึดกับสิ่งที่คิดว่าชีวิตควรจะเป็นเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามใจเราก็เริ่มทุกข์เริ่มกังวลเริ่มเครียดทั้งที่ในความเป็นจริงหลายเรื่องไม่จำเป็นต้องแบกไว้เลยคนจำนวนมากใช้ชีวิตเหมือนกำลังแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่าทั้งที่หินก้อนนั้นสามารถวางลงได้ตลอดเวลาแต่เพราะความเคยชินเราจึงคิดว่าการแบกมันคือเรื่องปกติทั้งที่จริงแล้วมันทำให้เราเหนื่อยโดยไม่จำเป็นพระพุทธเจ้าทรงเปรียบความทุกข์เหมือนลูกศรดอกหนึ่งถ้าเราโดนลูกศรดอกแรกเราเจ็บแน่นอนแต่สิ่งที่ทำให้เจ็บมากขึ้นคือการยิงลูกศรดอกที่สองใส่ตัวเองลูกศรดอกแรกคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเช่นคำพูดของคนอื่นความผิดหวังความล้มเหลวหรือการสูญเสียส่วนลูกศรดอกที่สองคือความคิดซ้ำๆของเราเองเช่นทำไมต้องเป็นฉันทำไมเขาต้องพูดแบบนั้นทำไมชีวิตฉันถึงไม่ดีเหมือนคนอื่นความคิดเหล่านี้เองที่ทำให้ความทุกข์ขยายใหญ่ขึ้นอย่างไม่จำเป็นคนที่เข้าใจธรรมะจึงไม่พยายามหลีกหนีเหตุการณ์ในชีวิตแต่พยายามลดลูกศรดอกที่สองลงเมื่อมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเขาเพียงรับรู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วและปล่อยให้มันผ่านไปไม่เอาความคิดมาซ้ำเติมตัวเองอีกคนที่รักตัวเองจริงๆจะไม่ปล่อยให้ความคิดลบทำร้ายใจตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาจะเรียนรู้ที่จะวางสิ่งที่ไม่จำเป็นลงบ้างไม่ใช่เพราะเขาไม่แคร์โลกแต่เพราะเขาเข้าใจว่าโลกเป็นอย่างไรชีวิตคนเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแบกความทุกข์ตลอดเวลาชีวิตถูกสร้างมาเพื่อเรียนรู้เติบโตและค้นพบความสงบในใจเมื่อเราเริ่มวางความคาดหวังที่เกินพอดีวางความกังวลที่ไม่จำเป็นและวางความคิดที่ทำร้ายตัวเองลงเราจะเริ่มรู้สึกเบาขึ้นอย่างประหลาดเหมือนคนที่เดินทางไกลแล้วได้วางสัมภาระหนักลงในที่สุดและในความเบานั้นเองเราจะเริ่มมองเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่าหลายสิ่งในชีวิตไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดเลยบางครั้งสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ที่สุดไม่ใช่เหตุการณ์แต่เป็นการตีความของเราเองเมื่อเราเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตก็เปลี่ยนตามไปด้วยคนที่ไม่เครียดเกินไปไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญหาแต่เป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรเก็บไว้ในใจและอะไรควรปล่อยผ่านไปเหมือนลมที่พัดมาแล้วก็พัดไปเพราะในท้ายที่สุดความสงบของชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีปัญหามากหรือน้อยแต่อยู่ที่ว่าเรารู้จักวางมันลงได้มากแค่ไหนและเมื่อเราเริ่มวางความทุกข์ที่ไม่จำเป็นลงทีละนิดใจของเราจะเริ่มมีพื้นที่ว่างพื้นที่ว่างนั้นเองจะกลายเป็นพื้นที่ของความสงบความเมตตาและความรักต่อตัวเองและเมื่อใจของเราสงบ
สิ่งดีๆในชีวิตก็จะค่อยๆไหลเข้ามาเองเหมือนสายน้ำที่ไหลเข้าสู่ที่ต่ำโดยธรรมชาติเพราะโลกมักจะดึงดูดสิ่งที่มีพลังคล้ายกันคนที่ใจเต็มไปด้วยความกังวลมักจะดึงดูดความวุ่นวายเข้ามาแต่คนที่ใจสงบมักจะดึงดูดความสงบเข้ามาเช่นกันดังนั้นการรักตัวเองจึงไม่ใช่การเอาแต่ใจตัวเองแต่คือการดูแลใจของตัวเองไม่ให้จมอยู่กับความทุกข์ที่ไม่จำเป็นเมื่อเราเริ่มทำแบบนี้ได้ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆและวันหนึ่งเราจะมองย้อนกลับมาแล้วพบว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนแต่เพราะใจของเราเปลี่ยนต่างหาก 2. หยุดกดดันตัวเองมากเกินไปแล้วความสุขจะเริ่มกลับมาในชีวิตของคนจำนวนมากความเครียดไม่ได้เกิดจากงานไม่ได้เกิดจากคนอื่นแต่เกิดจากความกดดันที่เราสร้างขึ้นมาเองเราคาดหวังว่าชีวิตต้องสมบูรณ์แบบต้องประสบความสำเร็จเร็วต้องเก่งต้องดีต้องไม่ผิดพลาดและต้องเป็นคนที่คนอื่นยอมรับเสมอเมื่อความคิดเหล่านี้สะสมอยู่ในใจมันก็กลายเป็นแรงกดดันที่หนักขึ้นเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวพระพุทธเจ้าทรงสอนให้มนุษย์เข้าใจความจริงของชีวิตอย่างหนึ่งคือทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงไม่มีใครสามารถควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ตลอดเวลาต่อให้เราพยายามแค่ไหนชีวิตก็ยังมีเรื่องผิดพลาดมีวันที่เหนื่อยมีวันที่ล้มเหลวและมีวันที่ไม่เป็นไปตามแผนอยู่ดีคนที่เข้าใจธรรมะจึงไม่ใช้ชีวิตด้วยการบังคับตัวเองตลอดเวลาแต่ใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจและความเมตตาต่อตัวเองเขารู้ว่าการพยายามเป็นเรื่องดีแต่การกดดันตัวเองจนใจแตกสลายไม่ใช่เรื่องดีเลยหลายคนใช้ชีวิตเหมือนกำลังวิ่งแข่งกับโลกตลอดเวลาเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเร็วก็เริ่มเปรียบเทียบตัวเองเห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดูดีก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าความคิดแบบนี้ทำให้ใจเราไม่เคยสงบเพราะเรามัวแต่มองชีวิตคนอื่นจนลืมมองชีวิตตัวเองพระพุทธเจ้าทรงสอนให้คนกลับมาดูใจของตัวเองมากกว่าดูโลกภายนอกเพราะต้นเหตุของความทุกข์ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่คนอื่นแต่อยู่ที่ใจของเรานี่เองเมื่อเราหยุดเปรียบเทียบหยุดเร่งรีบหยุดบังคับให้ชีวิตต้องเป็นไปตามกรอบที่สังคมกำหนดใจของเราจะเริ่มผ่อนคลายขึ้นอย่างมากคนที่รักตัวเองจะไม่พูดกับตัวเองด้วยคำที่รุนแรงเขาจะไม่ด่าตัวเองซ้ำๆเวลาทำผิดพลาดแต่จะพูดกับตัวเองเหมือนพูดกับเพื่อนที่กำลังล้มเขาจะให้กำลังใจตัวเองเขาจะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรชีวิตยังไปต่อได้ความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบของชีวิตแต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตขึ้นเมื่อเราเริ่มมองตัวเองด้วยความเข้าใจความกดดันในใจจะค่อยๆลดลงและเมื่อใจไม่ถูกกดทับด้วยความเครียดเราจะเริ่มเห็นความงามของชีวิตในสิ่งเล็กๆมากขึ้นเราจะเริ่มมีความสุขกับเรื่องธรรมดาเช่นการได้พักผ่อนการได้กินข้าวอย่างสงบการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองหรือแม้แต่การได้หายใจลึกๆโดยไม่ต้องรีบร้อนคนจำนวนมากคิดว่าความสุขจะมาถึงเมื่อชีวิตสมบูรณ์แบบแต่ในความจริงแล้วความสุขมักเกิดขึ้นเมื่อเราหยุดบังคับให้ชีวิตต้องสมบูรณ์แบบต่างหากพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าใจที่สงบคือความสุขที่แท้จริงและใจจะสงบไม่ได้เลยถ้าเรายังกดดันตัวเองอยู่ตลอดเวลาดังนั้นการรักตัวเองจึงหมายถึงการยอมรับความเป็นมนุษย์ของตัวเองยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบและไม่จำเป็นต้องเป็นที่ชื่นชมของทุกคนแค่เราใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์กับตัวเองทำในสิ่งที่ถูกต้องและพยายามในแบบที่ไม่ทำร้ายใจตัวเองนั่นก็เพียงพอแล้วเมื่อเราหยุดกดดันตัวเองใจจะเริ่มมีพื้นที่สำหรับความสงบและเมื่อใจสงบพลังของความสงบก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโดยธรรมชาติคนที่ใจสงบมักจะตัดสินใจได้ดีขึ้นมองปัญหาได้ชัดขึ้นและรับมือกับโลกได้อย่างมั่นคงมากขึ้นชีวิตจริงไม่ได้ดีขึ้นเพราะโชคช่วยแต่ดีขึ้นเพราะใจของเราไม่วุ่นวายเหมือนเดิมและเมื่อใจของเราไม่วุ่นวายชีวิตก็จะค่อยๆไหลไปในทิศทางที่สงบร่มเย็นอย่างที่เราต้องการในที่สุด 3. เมื่อคุณเริ่มรักตัวเองอย่างแท้จริงใจของคุณจะไม่วิ่งไล่หาการยอมรับจากใครอีกต่อไปคนจำนวนมากใช้ชีวิตด้วยความเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัวเพราะทั้งชีวิตมัวแต่วิ่งตามการยอมรับของคนอื่นเราพยายามทำตัวให้ถูกใจคนพยายามพูดในสิ่งที่คนอยากฟังพยายามเป็นในแบบที่สังคมต้องการและพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองดูมีค่าในสายตาของคนอื่นแต่ยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ใจของเราก็ยิ่งว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น
เพราะคุณค่าที่ต้องอาศัยการยืนยันจากคนอื่นนั้นเป็นคุณค่าที่ไม่มั่นคงเลยวันนี้คนอาจชื่นชมคุณพรุ่งนี้เขาอาจเมินเฉยหรือแม้แต่ตำหนิคุณก็ได้พระพุทธเจ้าทรงสอนความจริงที่ลึกซึ้งมากว่าเสียงของโลกเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคนเราจะมีทั้งคนรักคนชอบคนเฉยๆและคนที่ไม่ชอบเราอยู่เสมอต่อให้เราเป็นคนดีแค่ไหนก็ยังมีคนที่ไม่เข้าใจเราอยู่ดีเพราะโลกนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาให้ทุกคนคิดเหมือนกันดังนั้นถ้าเรายังฝากคุณค่าของตัวเองไว้ในสายตาของคนอื่นชีวิตของเราก็จะไม่มีวันสงบเลยเราจะต้องคอยปรับตัวตลอดเวลาเพื่อให้คนอื่นพอใจและในที่สุดเราก็จะเหนื่อยจนลืมไปว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นอย่างไรคนที่เริ่มเข้าใจธรรมะจะค่อยๆถอยออกมาจากการแข่งขันเพื่อการยอมรับเขาจะเริ่มหันกลับมามองใจตัวเองมากขึ้นเขาจะถามตัวเองว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นทำให้ใจสงบหรือไม่สิ่งที่กำลังไล่ตามอยู่นั้นมีคุณค่ากับชีวิตจริงหรือไม่เพราะในความจริงแล้วชีวิตของคนเราสั้นกว่าที่คิดเวลาที่ผ่านไปแล้วไม่เคยย้อนกลับมาและถ้าเราต้องใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นเราอาจจะลืมใช้ชีวิตเพื่อตัวเองไปเลยก็ได้การรักตัวเองตามแนวคิดของธรรมะไม่ได้หมายถึงความเห็นแก่ตัวแต่มันหมายถึงการเคารพใจของตัวเองไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาทำลายความสงบในใจง่ายๆคนที่รักตัวเองจะไม่เสียพลังชีวิตไปกับการอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจเขารู้ว่าบางคนเข้าใจเราบางคนไม่เข้าใจและมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกเมื่อเราไม่ต้องคอยพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นใจของเราจะเริ่มเบาอย่างประหลาดเหมือนคนที่หยุดวิ่งหลังจากวิ่งมานานเราจะเริ่มรู้สึกถึงความสงบเล็กๆในชีวิตเช่นการได้นั่งเงียบๆการได้คิดอะไรอย่างเรียบง่ายหรือการได้ใช้ชีวิตในจังหวะที่เป็นธรรมชาติของตัวเองและเมื่อใจของเราไม่วิ่งตามการยอมรับอีกต่อไปเราจะเริ่มมีพลังมากขึ้นในการทำสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆกับชีวิตเราจะทำความดีเพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่เพราะอยากให้ใครชมเราจะช่วยเหลือคนอื่นเพราะใจเราอยากช่วยไม่ใช่เพราะอยากให้คนมองว่าเราเป็นคนดีเมื่อการกระทำของเราไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการการยอมรับใจของเราจะเริ่มบริสุทธิ์และสงบมากขึ้นและความสงบนี้เองจะกลายเป็นพลังที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างเงียบๆคนที่ใจมั่นคงมักจะมีคนดีๆเข้ามาอยู่ใกล้เพราะความสงบเป็นพลังที่น่าดึงดูดอย่างประหลาดในขณะที่คนที่ใจวุ่นวายมักจะดึงดูดความวุ่นวายเข้ามาโดยไม่รู้ตัวดังนั้นเมื่อคุณเริ่มรักตัวเองอย่างแท้จริงคุณจะไม่ต้องพยายามให้โลกเห็นคุณค่าอีกต่อไปเพราะคุณจะรู้คุณค่าของตัวเองอยู่แล้วและเมื่อใจของคุณไม่ต้องการการยืนยันจากใครความสงบก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นภายในใจของคุณและในความสงบนั้นเองชีวิตจะเริ่มร่มเย็นขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน 4. ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แล้วใจจะพบความสงบที่แท้จริงชีวิตของมนุษย์จำนวนมากเต็มไปด้วยความเครียดความกังวลและความเหนื่อยล้าเพราะเราพยายามควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามที่ต้องการเราอยากให้คนอื่นคิดแบบเราอยากให้เหตุการณ์เป็นอย่างที่เราวางแผนไว้อยากให้ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่นโดยไม่มีปัญหาแต่ในความเป็นจริงโลกนี้ไม่ได้หมุนตามความต้องการของใครคนใดคนหนึ่งเลยพระพุทธเจ้าทรงสอนให้มนุษย์เข้าใจความจริงของโลกว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัยไม่มีอะไรอยู่ภายใต้การควบคุมของเราอย่างแท้จริงคนที่ยังพยายามควบคุมทุกอย่างจึงมักจะเหนื่อยอยู่เสมอเพราะเขากำลังต่อสู้กับความจริงของโลกโดยไม่รู้ตัวยิ่งพยายามบังคับมากเท่าไหร่ใจก็ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นเท่านั้นหลายคนใช้ชีวิตเหมือนกำลังพยายามจับลมด้วยมือยิ่งกำแน่นเท่าไหร่ลมก็ยิ่งหลุดออกไปเร็วเท่านั้นแต่เมื่อเราเข้าใจธรรมะเราจะเริ่มรู้ว่าบางสิ่งในชีวิตไม่จำเป็นต้องควบคุมเลยสิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆมีเพียงอย่างเดียวคือใจของตัวเองเราไม่สามารถควบคุมคำพูดของคนอื่นได้แต่เราควบคุมได้ว่าเราจะรับมันเข้ามาในใจหรือไม่เราไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ทุกอย่างในชีวิตได้แต่เราควบคุมได้ว่าเราจะตอบสนองต่อมันอย่างไรคนที่เข้าใจสิ่งนี้จะเริ่มปล่อยวางความพยายามที่จะควบคุมโลกภายนอกและหันกลับมาดูแลโลกภายในของตัวเองแทนเมื่อเราเริ่มยอมรับว่าบางอย่างก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันใจของเราจะเริ่มผ่อนคลายขึ้นอย่างมากเราจะไม่เสียพลังไปกับการกังวลในสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้เราจะไม่เสียเวลาไปกับโกรธคนที่คิดไม่เหมือนเราและเราจะไม่จมอยู่กับความผิดหวังนานเกินไปเพราะเราเข้าใจว่านี่คือธรรมชาติของชีวิต
คนที่รักตัวเองตามแนวคิดของธรรมะจึงไม่ปล่อยให้ใจของตัวเองถูกลากไปตามเหตุการณ์ตลอดเวลาเขาจะหยุดคิดหยุดยึดแล้วปล่อยให้บางเรื่องผ่านไปเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าไม่เคยพยายามหยุดเมฆไว้เมฆมาแล้วก็ไปแต่ท้องฟ้าก็ยังคงสงบอยู่เหมือนเดิมใจของคนเราก็เช่นกันเมื่อเราไม่พยายามควบคุมทุกอย่างใจจะเริ่มกลับสู่ความสงบตามธรรมชาติของมันความสงบนี้ไม่ได้เกิดจากการที่ชีวิตไม่มีปัญหาแต่เกิดจากการที่ใจของเราไม่ต่อสู้กับปัญหาตลอดเวลาหลายครั้งสิ่งที่ทำให้คนทุกข์มากที่สุดไม่ใช่ปัญหาแต่เป็นการต่อต้านปัญหาอย่างไม่ยอมรับมันเมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางใจจะมีพลังมากขึ้นอย่างประหลาดเพราะพลังที่เคยเสียไปกับความกังวลและความโกรธจะกลับมาอยู่กับตัวเราเองและเมื่อใจของเราสงบและมั่นคงเราจะเริ่มมองเห็นทางออกของชีวิตได้ชัดเจนมากขึ้นเราจะตัดสินใจอย่างมีสติไม่ใช่ตัดสินใจด้วยความกลัวหรือความเครียดและเมื่อใจของเรามีสติและความสงบสิ่งดีๆในชีวิตก็จะเริ่มเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติคนที่ใจสงบมักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมีโอกาสที่ดีขึ้นและมีชีวิตที่ร่มเย็นขึ้นเพราะความสงบเป็นพลังที่ทำให้ชีวิตดำเนินไปอย่างสมดุลดังนั้นการปล่อยวางจึงไม่ใช่การยอมแพ้ต่อชีวิตแต่เป็นการยอมรับความจริงของชีวิตอย่างเข้าใจเมื่อเราเลิกพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เราจะค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ไกลเลยมันอยู่ในใจที่รู้จักวางรู้จักปล่อยและรู้จักอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบและเมื่อใจของเราสงบชีวิตก็จะค่อยๆร่มเย็นขึ้นเหมือนสายน้ำที่ไหลอย่างนุ่มนวลโดยไม่ต้องฝืนธรรมชาติของมันเลย 5. อยู่กับปัจจุบันให้เป็นและความทุกข์ในใจจะค่อยๆจางหายไปเองคนจำนวนมากใช้ชีวิตอยู่กับความทุกข์โดยไม่รู้ตัวเพราะใจของเขาไม่เคยอยู่กับปัจจุบันเลยบางคนจมอยู่กับอดีตคิดซ้ำๆถึงเรื่องที่เคยผิดพลาดคิดถึงคำพูดที่เคยทำให้เจ็บปวดหรือเสียใจในสิ่งที่ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ขณะที่อีกหลายคนก็ใช้ชีวิตอยู่กับความกังวลในอนาคตกลัวว่าชีวิตจะไม่ดีพอกลัวว่าจะล้มเหลวกลัวว่าจะสูญเสียสิ่งสำคัญไปทั้งอดีตและอนาคตจึงกลายเป็นที่อยู่ของความคิดที่ทำให้ใจหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ในความจริงแล้วพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าชีวิตจริงของมนุษย์มีอยู่เพียงขณะเดียวเท่านั้นคือปัจจุบันอดีตเป็นเพียงความทรงจำที่ผ่านไปแล้วส่วนอนาคตเป็นเพียงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแต่ใจของคนเรากลับชอบเดินทางไปอยู่ในสองที่นี้อยู่เสมอจนลืมว่าชีวิตกำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเมื่อใจไม่อยู่กับปัจจุบันความสุขเล็กๆในชีวิตก็จะถูกมองข้ามไปโดยไม่รู้ตัวเราอาจกำลังกินข้าวแต่ใจคิดเรื่องงานเราอาจกำลังพักผ่อนแต่ใจคิดเรื่องปัญหาหรือแม้แต่ตอนที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใจของเราก็ยังคงวุ่นวายอยู่กับความคิดไม่รู้จบคนที่เข้าใจธรรมะจึงเริ่มฝึกตัวเองให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นเขาเริ่มสังเกตลมหายใจของตัวเองเริ่มรู้สึกถึงการเดินการนั่งการทำสิ่งเล็กๆในชีวิตอย่างมีสติเมื่อใจอยู่กับปัจจุบันความคิดฟุ้งซ่านจะค่อยๆลดลงอย่างช้าๆเหมือนน้ำที่เคยขุ่นเริ่มตกตะกอนจนใสขึ้นและในความนิ่งนั้นเองใจจะเริ่มพบความสงบที่แท้จริงหลายคนคิดว่าความสุขต้องเกิดจากเรื่องใหญ่เช่นความสำเร็จเงินทองหรือการยอมรับจากคนอื่นแต่ในความจริงความสุขจำนวนมากซ่อนอยู่ในช่วงเวลาธรรมดาของชีวิตเพียงแต่ใจของเราไม่เคยหยุดพอที่จะมองเห็นมันเท่านั้นคนที่รักตัวเองจะไม่ปล่อยให้ชีวิตผ่านไปอย่างเร่งรีบจนเกินไปเขาจะให้เวลาตัวเองได้พักได้หายใจและได้อยู่กับช่วงเวลาปัจจุบันอย่างแท้จริงเพราะเมื่อใจอยู่กับปัจจุบันเราจะเริ่มเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่าปัญหาหลายอย่างไม่ได้ใหญ่เท่าที่เราคิดเลยหลายครั้งความทุกข์เกิดจากการคิดล่วงหน้าไปไกลเกินไปหรือการขุดเรื่องเก่าขึ้นมาทำร้ายตัวเองซ้ำๆแต่เมื่อเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันเราจะเห็นว่าขณะนี้เรายังหายใจอยู่ยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่และยังสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบได้คนที่มีสติอยู่กับปัจจุบันจะมีใจที่มั่นคงมากกว่าเพราะเขาไม่ถูกลากไปด้วยความคิดที่ไม่มีที่สิ้นสุดเขาจะทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดและปล่อยให้อนาคตค่อยๆเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมันความสงบที่เกิดจากการอยู่กับปัจจุบันนี้เองเป็นพลังที่ลึกซึ้งมากเพราะมันทำให้ใจของเราไม่แตกสลายง่ายๆเมื่อเจอปัญหาเมื่อมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นคนที่มีสติจะรับรู้มันอย่างตรงไปตรงมาแต่จะไม่ปล่อยให้ความคิดขยายความทุกข์ให้ใหญ่เกินความจริงและเมื่อใจของเรามีความสงบแบบนี้ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆเราจะมีความอดทนมากขึ้นมีความเข้าใจคนอื่นมากขึ้นและมีความเมตตาต่อตัวเองมากขึ้นสิ่งดีๆในชีวิตจึงค่อยๆเข้ามาเหมือนดอกไม้ที่ค่อยๆบานตามฤดูกาลโดยไม่ต้องเร่งรัดอะไรเลยเพราะเมื่อใจของเราสงบและมั่นคงชีวิตก็จะค่อยๆไหลไปในทิศทางที่ร่มเย็นและความสุขที่แท้จริงก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นจากภายในใจของเราเอง 6.
ความสงบของใจคือทรัพย์ที่มีค่าที่สุดในชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความเร่งรีบคนจำนวนมากใช้ชีวิตเหมือนกำลังวิ่งตามบางสิ่งตลอดเวลาวิ่งตามความสำเร็จวิ่งตามเงินทองวิ่งตามชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งวิ่งตามการยอมรับจากคนอื่นจนหลายครั้งเราเผลอคิดไปว่าถ้าได้สิ่งเหล่านี้แล้วชีวิตจะมีความสุขแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายคนกลับพบความจริงอย่างหนึ่งว่าต่อให้ได้สิ่งที่ต้องการมามากแค่ไหนใจก็ยังไม่สงบเสียทีเพราะความต้องการของมนุษย์นั้นไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อได้สิ่งหนึ่งก็อยากได้อีกสิ่งหนึ่งเมื่อประสบความสำเร็จระดับหนึ่งก็อยากไปให้สูงกว่าเดิมอยู่เสมอพระพุทธเจ้าทรงมองเห็นความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้งจึงทรงสอนว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมากขึ้นเรื่อยๆแต่อยู่ที่การทำให้ใจสงบต่างหากคนที่ใจสงบจะมีความสุขได้แม้ในวันที่ชีวิตธรรมดาส่วนคนที่ใจไม่สงบต่อให้มีทุกอย่างก็ยังรู้สึกขาดอะไรบางอย่างอยู่ดีความสงบของใจจึงเป็นเหมือนทรัพย์ที่มีค่าที่สุดเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามั่นคงจากภายในไม่ว่าภายนอกจะเกิดอะไรขึ้นใจที่สงบก็ยังคงตั้งมั่นอยู่ได้หลายครั้งที่ความทุกข์ในชีวิตไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ใหญ่โตแต่เกิดจากใจที่ไม่เคยหยุดคิดเลยเราคิดเรื่องเก่าคิดเรื่องอนาคตคิดว่าคนอื่นกำลังมองเราอย่างไรคิดว่าเราดีพอหรือยังความคิดเหล่านี้หมุนวนอยู่ในใจเหมือนคลื่นที่ไม่เคยหยุดทำให้ใจของเราไม่เคยได้พักจริงๆคนที่เข้าใจธรรมะจึงเริ่มฝึกตัวเองให้สร้างความสงบในใจทีละเล็กทีละน้อยเขาเริ่มลดความวุ่นวายที่ไม่จำเป็นในชีวิตเริ่มให้เวลากับความเงียบเริ่มหันกลับมาดูใจตัวเองมากขึ้นเพราะเมื่อใจสงบเราจะเริ่มมองเห็นชีวิตชัดขึ้นเห็นว่าอะไรสำคัญจริงๆและอะไรเป็นเพียงเรื่องที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปคนที่รักตัวเองจะให้คุณค่ากับความสงบมากกว่าสิ่งภายนอกเขาจะไม่ยอมแลกความสงบของใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นคำพูดของคนอื่นความคิดเห็นของสังคมหรือการเปรียบเทียบกับใครเขาจะเลือกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายทำในสิ่งที่ถูกต้องและปล่อยให้สิ่งอื่นเป็นไปตามเหตุปัจจัยเพราะเขาเข้าใจว่าถ้าใจยังสงบอยู่ชีวิตก็ยังไปต่อได้เสมอเมื่อเราดูแลความสงบของใจได้ดีชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์เราจะไม่โกรธง่ายเหมือนเดิมไม่กังวลง่ายเหมือนเดิมและไม่หวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่นมากเหมือนเดิมสิ่งที่เคยทำให้เราทุกข์มากอาจกลายเป็นเพียงเรื่องเล็กๆที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปและเมื่อใจของเรามีความสงบแบบนี้พลังของความสงบก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างเงียบๆคนที่ใจสงบมักจะมีความคิดที่ชัดเจนมีการตัดสินใจที่ดีและมีความสัมพันธ์ที่ร่มเย็นกับคนรอบข้างเพราะความสงบเป็นพลังที่ทำให้ชีวิตสมดุลดังนั้นการรักตัวเองอย่างแท้จริงจึงไม่ใช่การตามหาความสุขจากภายนอกตลอดเวลาแต่คือการหันกลับมาดูแลใจของตัวเองให้สงบมากขึ้นในทุกๆวันเพราะเมื่อใจของเราสงบชีวิตก็จะค่อยๆสงบตามไปด้วยและในความสงบนั้นเองเราจะค้นพบว่าแท้จริงแล้วความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ไกลเลยมันอยู่ในใจที่รู้จักพอรู้จักวางและรู้จักใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายตามธรรมชาติของมันเอง 7. ยิ่งใจเรียบง่ายชีวิตยิ่งมีความสุขมากขึ้นคนจำนวนมากในโลกนี้ใช้ชีวิตอย่างเหนื่อยล้าเพราะทำให้ชีวิตของตัวเองซับซ้อนเกินไปเราคิดมากกับทุกเรื่องกังวลกับอนาคตเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นและพยายามทำให้ชีวิตดูดีในสายตาของสังคมอยู่ตลอดเวลาจนบางครั้งเราเผลอลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงของมนุษย์นั้นไม่ได้ต้องการอะไรซับซ้อนเลยพระพุทธเจ้าทรงสอนให้มนุษย์เข้าใจความจริงอย่างหนึ่งว่าความทุกข์จำนวนมากเกิดจากความอยากที่เกินพอดีเมื่อใจของเราต้องการมากเกินไปชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความวุ่นวายเพราะเมื่อได้สิ่งหนึ่งเราก็อยากได้อีกสิ่งหนึ่งต่อไปไม่รู้จบแต่เมื่อใจของคนเราเริ่มเรียบง่ายความสุขก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นอย่างน่าประหลาดคนที่ใจเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่ไม่มีความฝันหรือไม่พยายามทำอะไรในชีวิตแต่เขาเป็นคนที่รู้จักความพอดีเขารู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมากที่สุดแต่อยู่ที่การรู้สึกพอกับสิ่งที่มีอยู่
คนที่เข้าใจธรรมะจะค่อยๆลดความต้องการที่ไม่จำเป็นในชีวิตลงเขาไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นตลอดเวลาและไม่จำเป็นต้องทำให้ชีวิตดูสมบูรณ์แบบตามมาตรฐานของสังคมเพราะเขาเข้าใจว่าความสงบในใจสำคัญกว่าสิ่งเหล่านั้นมากหลายครั้งที่เราทำให้ตัวเองทุกข์เพียงเพราะเราอยากให้ชีวิตเป็นแบบที่เราจินตนาการไว้แต่ความจริงแล้วชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะมีความสุขได้เลยคนที่ใจเรียบง่ายสามารถมีความสุขกับสิ่งเล็กๆในชีวิตได้ง่ายเช่นการได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าการได้กินอาหารธรรมดาการได้ใช้เวลาสงบกับตัวเองหรือการได้พูดคุยกับคนที่รักอย่างจริงใจความสุขเหล่านี้อาจดูเล็กน้อยในสายตาของคนที่กำลังวิ่งตามความสำเร็จใหญ่ๆแต่สำหรับคนที่เข้าใจชีวิตความสุขเล็กๆเหล่านี้คือสิ่งที่มีค่ามากเพราะมันทำให้ใจของเราอบอุ่นและสงบอย่างแท้จริงการรักตัวเองในทางธรรมะจึงไม่ใช่การตามใจตัวเองทุกอย่างแต่คือการทำให้ชีวิตเรียบง่ายขึ้นลดสิ่งที่ทำให้ใจวุ่นวายลดความคิดที่ทำให้ใจหนักและลดความต้องการที่ไม่จำเป็นเมื่อเราลดสิ่งเหล่านี้ลงใจของเราจะค่อยๆเบาขึ้นเหมือนคนที่วางของหนักลงทีละชิ้นและในความเบานั้นเองเราจะเริ่มรู้สึกถึงความสงบที่แท้จริงคนที่ใจเรียบง่ายมักจะไม่โกรธง่ายไม่อิจฉาใครง่ายและไม่ทุกข์กับเรื่องเล็กๆน้อยๆมากเหมือนเดิมเพราะเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งภายนอกมากเกินไปเขาให้ความสำคัญกับความสงบในใจมากกว่าเมื่อใจของเราสงบและเรียบง่ายชีวิตก็จะเริ่มไหลไปอย่างราบรื่นเหมือนน้ำที่ไหลตามทางของมันเองเราจะไม่ต้องดิ้นรนมากเหมือนเดิมไม่ต้องพยายามทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบตลอดเวลาและไม่ต้องเหนื่อยกับการเปรียบเทียบตัวเองกับใครเพราะเรารู้แล้วว่าชีวิตของเรามีคุณค่าในแบบของมันเองและเมื่อใจของเรามีความพอดีแบบนี้สิ่งดีๆในชีวิตก็จะค่อยๆเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติเพราะโลกมักจะตอบสนองต่อใจที่สงบและเรียบง่ายเสมอและในที่สุดเราจะค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่แต่อยู่ที่การมีหัวใจที่เรียบง่ายและสงบต่างหาก 8. เลิกเปรียบเทียบชีวิตกับใครแล้วใจจะเป็นอิสระอย่างแท้จริงหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนจำนวนมากไม่มีความสุขในชีวิตไม่ใช่เพราะชีวิตของตัวเองแย่แต่เป็นเพราะเราเผลอเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเรามองเห็นความสำเร็จของคนอื่นเห็นความสุขของคนอื่นเห็นสิ่งดีๆที่คนอื่นมีแล้วเราก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมชีวิตของเราถึงไม่ดีแบบนั้นทำไมเราถึงยังไปมีถึงจุดนั้นความคิดแบบนี้ทำให้ใจของเราค่อยๆหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัวเพราะการเปรียบเทียบไม่มีวันจบสิ้นเลยต่อให้วันนี้เราดีกว่าใครบางคนพรุ่งนี้เราก็อาจเห็นคนที่ดีกว่าเราอีกอยู่ดีพระพุทธเจ้าทรงสอนให้มนุษย์เข้าใจธรรมชาติของชีวิตว่าแต่ละคนมีเหตุปัจจัยของตัวเองไม่เหมือนกันชีวิตของแต่ละคนจึงเดินไปคนละทางไม่มีใครมีเส้นทางชีวิตที่เหมือนกันจริงๆการเอาชีวิตของเราไปวัดกับชีวิตของคนอื่นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเราเหนื่อยโดยไม่จำเป็นคนที่เข้าใจธรรมะจะค่อยๆหันกลับมามองชีวิตของตัวเองแทนเขาจะถามตัวเองว่าวันนี้เราดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือไม่เราได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตบ้างเราได้ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองหรือไม่เพราะสิ่งที่สำคัญจริงๆไม่ใช่การไปให้ไกลกว่าคนอื่นแต่คือการเดินบนเส้นทางของตัวเองอย่างมีสติและความสงบคนที่รักตัวเองจะไม่ปล่อยให้ใจของตัวเองต้องเจ็บปวดเพียงเพราะชีวิตของคนอื่นดูดีกว่าเขาจะเข้าใจว่าภาพที่เราเห็นจากภายนอกไม่เคยบอกความจริงทั้งหมดบางคนดูเหมือนมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบแต่ภายในอาจเต็มไปด้วยความกังวลและความทุกข์ที่ไม่มีใครเห็นดังนั้นการเปรียบเทียบจึงเหมือนการเอาความจริงของเราไปวัดกับภาพที่ไม่สมบูรณ์ของคนอื่นซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมกับตัวเราเลยเมื่อเราเลิกเปรียบเทียบใจของเราจะเริ่มเป็นอิสระมากขึ้นอย่างประหลาดเราจะไม่รู้สึกด้อยค่าเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จและจะไม่รู้สึกกดดันที่จะต้องเป็นเหมือนใครเราจะเริ่มมองชีวิตของตัวเองด้วยสายตาที่อ่อนโยนมากขึ้นเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่เรามีเห็นความพยายามของตัวเองและเห็นการเติบโตของตัวเองทีละเล็กทีละน้อยความรู้สึกขอบคุณต่อชีวิตจะเริ่มเกิดขึ้นในใจและเมื่อใจของเรามีความรู้สึกขอบคุณความสุขก็จะเกิดขึ้นง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อคนที่ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครจะมีใจที่สงบกว่าเพราะเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อแข่งขันกับโลกเขาใช้ชีวิตเพื่อเรียนรู้และเติบโตในแบบของตัวเอง
เมื่อใจของเรามีความสงบแบบนี้เราจะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นทั้งโอกาสที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีและความสุขที่แท้จริงเพราะใจที่สงบและมั่นคงเป็นเหมือนพื้นดินที่ดีเมื่อพื้นดินดีเมล็ดพันธุ์ที่ดีในชีวิตก็สามารถเติบโตขึ้นได้อย่างงดงามดังนั้นการรักตัวเองอย่างแท้จริงจึงหมายถึงการยอมรับเส้นทางชีวิตของตัวเองอย่างเต็มใจไม่เปรียบเทียบไม่กดดันและไม่ดูถูกตัวเองเพราะเมื่อเราเลิกเปรียบเทียบชีวิตของเราจะค่อยๆกลับมาอยู่ในจังหวะที่เป็นธรรมชาติและในจังหวะนั้นเองความสงบและความสุขที่แท้จริงก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นในหัวใจของเราอย่างเงียบงาม 9. ให้อภัยคนอื่นให้เป็นแล้วหัวใจของคุณจะเบาลงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิตของคนเราไม่มีใครที่ไม่เคยถูกทำร้ายไม่มีใครที่ไม่เคยถูกเข้าใจผิดและไม่มีใครที่ไม่เคยเจอกับคำพูดหรือการกระทำที่ทำให้หัวใจเจ็บปวดบางครั้งความเจ็บเหล่านั้นอาจฝังอยู่ในใจเป็นเวลานานจนกลายเป็นความโกรธความเสียใจหรือแม้แต่ความเกลียดชังที่เราแบกติดตัวไปทุกวันหลายคนคิดว่าการเก็บความโกรธไว้คือการปกป้องตัวเองแต่ในความจริงแล้วสิ่งที่เรากำลังทำคือการทำร้ายใจตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าพระพุทธเจ้าทรงสอนความจริงอย่างหนึ่งที่ลึกซึ้งมากว่าความโกรธเปรียบเหมือนการถือถ่านไฟไว้ในมือเพื่อจะขว้างใส่คนอื่นแต่คนที่ถูกเผาก่อนก็คือตัวเราเองคนที่ยังโกรธอยู่ตลอดเวลาใจของเขาจะไม่มีวันสงบเพราะความโกรธเป็นเหมือนไฟที่คอยเผาใจให้ร้อนอยู่เสมอและไฟนั้นไม่ได้เผาคนอื่นเท่าไหร่นักแต่มันเผาใจของเราเองเสียมากกว่าคนที่เข้าใจธรรมะจึงเริ่มเรียนรู้ที่จะให้อภัยไม่ใช่เพราะคนที่ทำร้ายเขาสมควรได้รับการให้อภัยเสมอไปแต่เพราะเขาไม่อยากปล่อยให้ความโกรธทำลายความสงบในใจของตัวเองต่อไปการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องกลับไปสนิทกับคนที่เคยทำร้ายเราหรือแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มันหมายถึงการปล่อยวางความโกรธในใจเพื่อให้ตัวเองได้เป็นอิสระจากความทุกข์นั้นเมื่อเราให้อภัยใจของเราจะค่อยๆเบาลงอย่างช้าๆเหมือนคนที่วางของหนักที่แบกมานานลงในที่สุดหลายครั้งสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่คือการที่เรายังเก็บมันไว้ในใจต่างหากทุกครั้งที่เรานึกถึงมันเราก็เหมือนเปิดแผลเก่าให้เจ็บอีกครั้งคนที่รักตัวเองจะไม่ปล่อยให้แผลเก่าเหล่านั้นทำร้ายใจตัวเองตลอดไปเขาจะค่อยๆยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้แต่สิ่งที่เขาทำได้คือการเลือกว่าจะเก็บมันไว้ในใจหรือปล่อยมันไปเมื่อเราเลือกปล่อยวางใจของเราจะมีพื้นที่สำหรับความสงบมากขึ้นและเมื่อใจสงบเราจะเริ่มมองชีวิตด้วยสายตาที่อ่อนโยนมากขึ้นเราจะเริ่มเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีความผิดพลาดมีความไม่สมบูรณ์และบางครั้งคนที่ทำร้ายเราก็อาจเป็นคนที่กำลังเจ็บปวดอยู่ภายในเหมือนกันความเข้าใจแบบนี้จะค่อยๆเปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นความเมตตาและเมื่อความเมตตาเกิดขึ้นในใจความสงบก็จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติคนที่ให้อภัยเป็นมักจะมีชีวิตที่เบากว่าเพราะเขาไม่ได้ใช้พลังชีวิตไปกับการเกลียดใครเขาใช้พลังนั้นไปกับการดูแลใจของตัวเองให้สงบและอบอุ่นมากกว่าและเมื่อใจของเรามีความสงบแบบนี้สิ่งดีๆในชีวิตก็จะค่อยๆเข้ามาเองทั้งความสัมพันธ์ที่ดีผู้คนที่มีพลังบวกและโอกาสใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตเติบโตเพราะใจที่ปล่อยวางแล้วเป็นเหมือนพื้นที่ว่างที่พร้อมให้สิ่งดีๆเข้ามาเติบโตดังนั้นการให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญสำหรับคนที่ทำร้ายเราเท่านั้นแต่มันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามอบให้กับหัวใจของตัวเองและเมื่อหัวใจของเราปลอดจากความโกรธชีวิตก็จะค่อยๆกลับมาสงบร่มเย็นอย่างที่ควรจะเป็น 10. ให้เวลากับตัวเองบ้างแล้วชีวิตจะไม่เร่งรีบเกินไปในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการแข่งขันคนจำนวนมากใช้ชีวิตด้วยความเร่งรีบจนลืมตัวเองเรามักตื่นเช้ามาแล้วรีบไปทำงานรีบทำหน้าที่ตามความคาดหวังของผู้คนรีบทำให้ชีวิตดูสมบูรณ์แบบตามมาตรฐานของสังคมและพยายามทำให้คนอื่นพอใจ
จนในหลายครั้งเราเผลอหลงลืมว่าชีวิตของเราไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อใครแต่เกิดขึ้นเพื่อเราก่อนใครทั้งหมดความเร่งรีบเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายเหนื่อยล้าแต่ยังทำให้ใจของเราเครียดอย่างต่อเนื่องเพราะใจของคนเราต้องการพื้นที่ที่จะได้หยุดพักและได้อยู่กับตัวเองเพื่อได้รู้จักความคิดความรู้สึกและความต้องการของตัวเองอย่างแท้จริงพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการรู้จักตัวเองคือรากฐานของความสงบการให้เวลากับตัวเองจึงไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่เป็นการดูแลจิตใจให้แข็งแรงและสงบการให้เวลากับตัวเองเริ่มได้ง่ายๆจากการสังเกตลมหายใจเริ่มรู้ตัวเมื่อใจของเรากำลังวุ่นวายเริ่มยอมรับว่าทุกความคิดทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นเป็นธรรมชาติของใจมนุษย์ไม่ต้องตัดสินไม่ต้องกดดันไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งหมดทันทีเพียงแค่สังเกตเริ่มรู้ตัวเริ่มยอมรับนี่คือขั้นตอนแรกของการให้เวลากับตัวเองการสังเกตลมหายใจไม่เพียงแต่ช่วยให้ใจสงบแต่ยังทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่เกิดขึ้นตรงหน้าทุกลมหายใจเราจะเริ่มตระหนักได้ว่าในแต่ละวันยังมีความสุขเล็กๆที่เรามองข้ามเช่นแสงอาทิตย์อ่อนๆในตอนเช้าเสียงนกร้องอยู่ใกล้บ้านหรือแม้แต่ความอบอุ่นของกาแฟหรือชาสักถ้วยการให้เวลากับตัวเองเป็นเหมือนการสร้างพื้นที่ว่างในใจเพื่อให้ความสงบและความสุขเล็กๆได้เกิดขึ้นหลายครั้งคนเราพบว่าความทุกข์เกิดจากการไม่ให้เวลากับตัวเองเรามักเอาตัวเองไปผูกติดกับความคาดหวังของคนอื่นเมื่อทำงานเสร็จแล้วก็ยังคิดเรื่องที่ค้างคาใจคอยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นคอยกังวลเรื่องอนาคตสิ่งเหล่านี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ใจของเราตึงเครียดและเหนื่อยล้าการให้เวลากับตัวเองคือการหยุดวงจรนี้เราเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็นปล่อยวางความกังวลเรื่องอนาคตและยอมรับว่าชีวิตไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบเสมอไปการรักตัวเองอย่างแท้จริงก็คือการให้ความสำคัญกับเวลาและพื้นที่ของตัวเองคนที่รักตัวเองจะไม่ปล่อยให้ความเร่งรีบของโลกเข้ามาครอบงำใจพวกเขาจะให้เวลาแก่ตัวเองอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นเวลาเพียง10นาทีในการนั่งสมาธิสังเกตลมหายใจหรือเวลา30นาทีในการเดินเล่นอย่างมีสติแม้กระทั่งเวลา5นาทีในการจดบันทึกความคิดและความรู้สึกการให้เวลากับตัวเองในทุกๆวันจะค่อยๆสร้างความสงบในใจอย่างช้าๆและทำให้ชีวิตมีจังหวะที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นการให้เวลากับตัวเองไม่ได้หมายถึงการละเลยหน้าที่หรือการละเลยความรับผิดชอบแต่หมายถึงการดูแลตัวเองเพื่อให้เรามีพลังและสติที่จะทำหน้าที่ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นคนที่ใจสงบจะสามารถตัดสินใจได้อย่างชัดเจนมีสมาธิในการทำงานมากขึ้นและมีความอดทนต่อปัญหาและความยากลำบากในชีวิตมากขึ้นการให้เวลากับตัวเองคือการลงทุนที่ไม่สูญเปล่าเพราะทุกๆครั้งที่เราหยุดและอยู่กับตัวเองใจของเราจะได้ชาร์จพลังอย่างแท้จริงอีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันการให้เวลากับตัวเองเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เรากลับมาสู่ปัจจุบันไม่เผลอจมอยู่กับอดีตหรือกังวลเรื่องอนาคตเราจะเริ่มรู้สึกถึงความสุขในขณะนี้การได้ยินเสียงธรรมชาติรอบตัวการได้สังเกตสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นตรงหน้าหรือแม้แต่ความรู้สึกถึงร่างกายของตัวเองที่ยังมีชีวิตอยู่สิ่งเหล่านี้คือความสุขที่แท้จริงและอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดพระพุทธเจ้าทรงเน้นให้มนุษย์เข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลหรือซับซ้อนความสุขเกิดขึ้นได้จากใจที่สงบและมีสติเมื่อเราให้เวลากับตัวเองใจของเราจะมีความสงบและชัดเจนมากขึ้นเราจะไม่ปล่อยให้ความเครียดความกังวลและความคิดฟุ้งซ่านมาครอบงำการให้เวลากับตัวเองเป็นเหมือนการสร้างเกราะป้องกันความทุกข์เป็นเหมือนการดูแลสวนใจของเราให้ร่มรื่นและพร้อมให้ความสุขเติบโต 11. ฝึกสติในชีวิตประจำวันชีวิตจะสงบแม้ท่ามกลางความวุ่นวายหลายครั้งที่ความเครียดและความกังวลในชีวิตเกิดจากการที่ใจเราไม่อยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเรามักปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคตครอบงำจิตใจทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนยากเกินไปและเต็มไปด้วยปัญหาแต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการมีสติคือวิธีที่จะทำให้เรากลับมาสู่ความสงบ
การฝึกสติไม่ได้หมายถึงการนั่งสมาธินานหลายชั่วโมงเท่านั้นแต่หมายถึงการรู้ตัวอยู่กับทุกขณะของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเดินการกินการทำงานหรือการพูดคุยกับคนอื่นการสังเกตความคิดและความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ตัดสินเป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ใจของเราได้พักเมื่อเราเริ่มฝึกสติเราจะสังเกตได้ว่าความคิดฟุ้งซ่านไม่ใช่ตัวเราจริงๆแต่เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและผ่านไปการรับรู้เช่นนี้ช่วยให้ใจของเราสงบขึ้นอย่างมหัศจรรย์เราจะไม่ถูกลากไปด้วยความโกรธความกลัวหรือความกังวลอีกต่อไปและเมื่อใจสงบสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเองอย่างเป็นธรรมชาติเช่นการได้พบคนดีการได้รับโอกาสใหม่หรือแม้แต่การมีสุขภาพใจที่แข็งแรงการฝึกสติยังช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นเราจะเริ่มเข้าใจว่าตัวเราต้องการอะไรจริงๆและสิ่งไหนเป็นเพียงความอยากที่ไม่จำเป็นเราจะเริ่มเห็นค่าของสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเช่นแสงแดดยามเช้าเสียงนกร้องหรือแม้แต่รอยยิ้มของคนรอบข้างสิ่งเหล่านี้เป็นความสุขเล็กๆที่เมื่อสะสมแล้วจะกลายเป็นความสงบและความพอใจในชีวิตอย่างแท้จริงคนที่ฝึกสติเป็นประจำจะเริ่มรักตัวเองมากขึ้นเพราะพวกเขาเข้าใจว่าใจของตัวเองคือสิ่งสำคัญที่สุดการรักตัวเองไม่ได้หมายถึงเห็นแก่ตัวแต่หมายถึงการให้ความสำคัญกับสุขภาพใจรู้จักปล่อยวางความคิดและอารมณ์ที่ทำร้ายตัวเองและให้เวลาแก่ใจของตัวเองได้พักสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตไม่ถูกความเร่งรีบและความกดดันภายนอกครอบงำเราจะเริ่มดำเนินชีวิตด้วยความสงบและมั่นคงเมื่อเรามีสติและความสงบในใจสิ่งดีๆก็จะค่อยๆเกิดขึ้นรอบตัวโดยไม่ต้องเร่งรัดเราจะเห็นความสัมพันธ์ดีๆเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติการตัดสินใจในชีวิตจะชัดเจนและมีเหตุผลมากขึ้นและสิ่งที่เคยทำให้เราทุกข์ใจจะไม่สามารถทำให้เราสูญเสียความสงบได้อีกต่อไปเพราะใจที่สงบเป็นเหมือนรากฐานที่มั่นคงในชีวิตเมื่อรากฐานมั่นคงต้นไม้แห่งชีวิตก็จะเติบโตอย่างร่มรื่นและสงบการฝึกสติในชีวิตประจำวันจึงเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่สุดที่จะช่วยให้ชีวิตของเราร่มเย็นอย่างแท้จริงเราจะเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่จำเป็นต้องเกิดจากสิ่งใหญ่โตหรือจากคนอื่นแต่เกิดจากใจที่สงบและรู้คุณค่าของทุกสิ่งรอบตัวการฝึกสติคือการให้ของขวัญแก่ตัวเองเป็นการสร้างชีวิตที่ร่มเย็นและเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริงอย่างยั่งยืน 12. เรียนรู้ที่จะปล่อยวางแล้วชีวิตจะสงบร่มเย็นความทุกข์ในชีวิตส่วนใหญ่เกิดจากการยึดติดไม่ว่าจะเป็นความยึดติดกับสิ่งของความสำเร็จความคิดความรู้สึกหรือแม้แต่คนรอบข้างหลายครั้งเราพยายามเก็บทุกสิ่งไว้ในมือไม่อยากให้สูญเสียไม่อยากให้เปลี่ยนแปลงและไม่อยากให้ชีวิตออกนอกกรอบที่เราคิดไว้แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความยึดติดนี้เองเป็นต้นเหตุของความทุกข์การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้หรือไม่ทำอะไรแต่หมายถึงการตระหนักว่าสิ่งต่างๆล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัยเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้เมื่อเราปล่อยวางสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือใจเริ่มเบาลงเราจะไม่ถูกความคิดและอารมณ์ลากไปจนหมดพลังความเครียดที่เคยหนักหน่วงจะค่อยๆลดลงและเราจะเริ่มเห็นชีวิตในมุมที่กว้างขึ้นการปล่อยวางช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรเราจะไม่ทุกข์ทรมานเพราะสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอีกต่อไปการปล่อยวางยังช่วยให้เราเห็นค่าของปัจจุบันมากขึ้นเมื่อเราไม่ยึดติดกับอดีตหรือกังวลกับอนาคตเราจะเริ่มสังเกตความงดงามรอบตัวเช่นแสงแดดยามเช้าเสียงสายลมหรือรอยยิ้มของผู้คนสิ่งเล็กๆเหล่านี้คือความสุขที่แท้จริงที่มักถูกมองข้ามเพราะใจติดอยู่กับเรื่องอื่นอยู่ตลอดเวลาคนที่รักตัวเองตามแนวทางธรรมะจะให้ความสำคัญกับการปล่อยวางอย่างสม่ำเสมอเขาจะไม่ปล่อยให้ความโกรธความอิจฉาหรือความทุกข์สะสมอยู่ในใจนานเกินไปการฝึกปล่อยวางเป็นเหมือนการล้างใจทำให้จิตใจสะอาดและสงบพร้อมรับสิ่งดีๆเข้ามาโดยไม่ถูกอารมณ์ลบมากวนใจเมื่อใจของเราปลอดจากความยึดติดและทุกข์การตัดสินใจในชีวิตจะชัดเจนและมีสติยิ่งขึ้นเราจะไม่ทำสิ่งต่างๆด้วยอารมณ์ชั่ววูบแต่จะทำด้วยความเข้าใจและความตั้งใจที่แท้จริง
ชีวิตจึงค่อยๆไหลไปอย่างร่มเย็นและสิ่งดีๆจะเข้ามาเองเหมือนธรรมชาติที่ดำเนินไปตามเหตุปัจจัยของมันการปล่อยวางยังช่วยให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างดีขึ้นเพราะเราไม่ยึดติดกับความคาดหวังไม่โกรธง่ายและไม่ตัดสินผู้อื่นอย่างแรงเกินไปเราจะสามารถอยู่กับคนอื่นอย่างสงบมีเมตตาและเข้าใจความแตกต่างของแต่ละคนดังนั้นการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจึงเป็นกุญแจสำคัญของชีวิตสงบร่มเย็นมันไม่ใช่เรื่องง่ายในตอนแรกแต่เมื่อฝึกอย่างสม่ำเสมอใจของเราจะค่อยๆชินกับความสงบและเราจะพบว่าความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การควบคุมทุกสิ่งแต่เกิดจากการปล่อยวางและรักตัวเองในทุกช่วงเวลาของชีวิตความสงบนี้เองจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างธรรมชาติและทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความร่มเย็นและความสุขที่ยั่งยืน 13. รักตัวเองก่อนแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาเองการรักตัวเองอย่างแท้จริงไม่ได้หมายถึงการตามใจตัวเองหรือทำในสิ่งที่ตนชอบเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงการใส่ใจดูแลและเข้าใจความต้องการของใจและร่างกายของตัวเองคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตโดยพยายามทำให้คนอื่นพอใจทำงานหนักเกินไปหรือกดดันตัวเองให้สมบูรณ์แบบตามมาตรฐานของสังคมจนลืมไปว่าใจของเราเองก็ต้องการการพักผ่อนต้องการความสงบและต้องการความรักเหมือนกันพระพุทธเจ้าทรงสอนให้มนุษย์เข้าใจคุณค่าของตัวเองการรักตัวเองเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้ใจสงบและชีวิตร่มเย็นการที่เรารักตัวเองทำให้เรารู้จักปกป้องใจจากความทุกข์ที่ไม่จำเป็นเราจะไม่ปล่อยให้คำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นทำร้ายเราเกินความจำเป็นเราจะเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองและเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาความเห็นของคนอื่นการรักตัวเองยังช่วยให้เราไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครเราจะเข้าใจว่าแต่ละชีวิตมีเส้นทางของตัวเองไม่มีใครเหมือนใครและเราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตตามมาตรฐานของคนอื่นการฝึกใจให้รักตัวเองคือการให้ความสำคัญกับความสงบภายในใจและความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การสะสมสิ่งของหรือความสำเร็จภายนอกสิ่งดีๆในชีวิตจะค่อยๆเข้ามาเองเมื่อใจของเราสงบและมั่นคงเราจะดึงดูดผู้คนที่มีพลังบวกโอกาสดีๆและความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์เข้ามาโดยธรรมชาติหลายครั้งคนเราทุกข์เพราะเรามองข้ามความต้องการของตัวเองไปเราพยายามทำให้คนอื่นพอใจจนลืมใส่ใจตัวเองเราเผลอปฏิเสธความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นรอบตัวหรือปล่อยให้ความเครียดจากงานและความคาดหวังของสังคมครอบงำใจการรักตัวเองจึงเป็นการหยุดและให้เวลากับตัวเองการพักผ่อนอย่างแท้จริงการสังเกตใจตัวเองและการยอมรับทุกความรู้สึกโดยไม่ตัดสินใจว่าถูกหรือผิดการกระทำเหล่านี้ช่วยให้ใจของเรามีความมั่นคงและสงบมากขึ้นการรักตัวเองยังทำให้เรารู้จักการให้อภัยตัวเองด้วยหลายครั้งเราโกรธตัวเองเพราะความผิดพลาดในอดีตหรือตำหนิตัวเองที่ยังไม่ดีพอแต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการตำหนิตัวเองซ้ำๆจะเพิ่มความทุกข์โดยไม่จำเป็นการให้อภัยตัวเองคือการยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์มีข้อบกพร่องและความไม่สมบูรณ์การยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงจะทำให้ใจเบาลงและเปิดพื้นที่ให้ความสงบและความสุขเข้ามาเมื่อใจของเรารักตัวเองเราจะเริ่มเห็นความงดงามและคุณค่าของชีวิตในแบบของเราเองเราจะรู้จักเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองไม่ถูกกระแสสังคมหรือความคาดหวังของคนอื่นลากไปทุกครั้งการรักตัวเองยังช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นเพราะเรารู้จักเห็นใจและเมตตาตัวเองเราจะสามารถให้ความรักและเมตตาแก่คนรอบข้างได้โดยไม่เหนื่อยล้าในความเป็นจริงสิ่งดีๆในชีวิตจะเข้ามาเมื่อใจเราพร้อมรับคนที่เคยรู้สึกว่าชีวิตยากลำบากจะเริ่มพบโอกาสใหม่ความสัมพันธ์ดีๆและความสำเร็จที่เกิดจากความสงบภายในการรักตัวเองคือการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้ชีวิตสิ่งดีๆจะเข้ามาเองโดยไม่ต้องเร่งรัดเพราะใจที่สงบและมั่นคงเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีเข้ามาอย่างธรรมชาติดังนั้นการรักตัวเองจึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ชีวิตสงบร่มเย็นเราจะไม่ต้องทนทุกข์มากเกินไปไม่ต้องเครียดเกินความจำเป็นและเริ่มเห็นความงดงามของชีวิตทุกวันการฝึกใจให้รักตัวเองอย่างสม่ำเสมอเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดเพราะใจที่สงบและมั่นคงคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง
และเมื่อใจของเราพร้อมสิ่งดีๆทุกอย่างก็จะค่อยๆเข้ามาเองตามธรรมชาติทำให้ชีวิตของเราร่มเย็นเต็มไปด้วยความสุขและความสงบที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง 14. รักตัวเองให้มากพอชีวิตจะร่มเย็นสิ่งดีๆจะเข้ามาเองหลายครั้งคนเราพบว่าความทุกข์เกิดจากการพยายามทำให้คนอื่นพอใจทำให้ชีวิตดูสมบูรณ์แบบหรือพยายามควบคุมทุกสิ่งรอบตัวจนลืมใส่ใจตัวเองพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความสงบและความสุขแท้จริงเริ่มจากตัวเราเองการรักตัวเองไม่ได้หมายถึงเห็นแก่ตัวแต่หมายถึงการให้ความสำคัญกับความสงบใจและความสุขของตัวเองก่อนเราจะเริ่มเรียนรู้ที่จะให้เวลากับตัวเองหยุดพักสังเกตความคิดและความรู้สึกยอมรับตัวเองทุกด้านทั้งดีและไม่ดีการทำเช่นนี้ทำให้ใจของเราสงบและมั่นคงมากขึ้นการรักตัวเองอย่างแท้จริงยังทำให้เราเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับใครเราจะไม่ทุกข์เพราะคนอื่นมีสิ่งที่เรายังไม่มีเราจะเริ่มเห็นค่าของชีวิตเราเองแล้วเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเช่นรอยยิ้มของคนที่เรารักแสงแดดอ่อนๆหรือเสียงธรรมชาติสิ่งเหล่านี้เป็นความสุขเล็กๆที่สะสมแล้วจะสร้างความสงบและความพอใจอย่างแท้จริงการรักตัวเองยังช่วยให้เราให้อภัยตัวเองและผู้อื่นปล่อยวางความโกรธความอิจฉาและความทุกข์ที่ไม่จำเป็นออกจากใจทำให้ใจเบาและพร้อมรับสิ่งดีๆเมื่อใจของเราสงบและรักตัวเองมากพอสิ่งดีๆจะเข้ามาเองโดยไม่ต้องเร่งเราจะพบโอกาสใหม่ความสัมพันธ์ดีๆและความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเพราะใจที่สงบเป็นเหมือนพื้นดินดีเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขและความสำเร็จจะเติบโตได้อย่างงดงามการรักตัวเองยังช่วยให้เรามีสติฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบันไม่จมอยู่กับอดีตหรือกังวลเรื่องอนาคตเราจะเรียนรู้ที่จะพอใจและเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้นการฝึกใจให้รักตัวเองอย่างสม่ำเสมอเป็นการสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงในที่สุดการรักตัวเองอย่างแท้จริงคือกุญแจสู่ชีวิตสงบร่มเย็นเราจะไม่ต้องทนทุกข์มากเกินไปไม่ต้องเครียดเกินความจำเป็นและเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเองอย่างเป็นธรรมชาติชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุขความสงบและความร่มเย็นจากภายในอย่างแท้จริงสิ่งที่เราเรียนรู้จากการรักตัวเองการปล่อยวางการฝึกสติและการให้เวลากับใจตัวเองทั้งหมดจะค่อยๆสร้างชีวิตที่มีคุณค่าอย่างไม่รู้ตัวความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ไกลแต่มันอยู่ในใจของเราที่รู้จักรักตัวเองและให้ความสำคัญกับความสงบภายในทุกวัน